ตัวก็แดดมันร้อนคนไม่ใช่หุ่นยนต์ที่จะทนตากแดดทั้งวันก็อยากจะซื้อหุ่นยนต์สักตัวเอาไว้ใช้ทำครัวใช้กรีดยางตัดอ้อยขุดมันแต่กลัวหน้าหนาวกลัวหุ่นยนต์หนุ่มสาวไม่ชอบหนาวแอบก่อไฟผิงเรามาเต้นด้วยกันเชื่อมสัมพันธ์เต้นกับหุ่นยนต์ผมไม่สับประดนเต้นแบบคนเอามือลูบไข่ไอรอนผมคนแรกเต้นแปลกๆแจ็คสันนั่นไงส่วนไอรอนคนไทยไม่ใช่ใครคือติ๊กชิโร่รอรับได้เลยให้ของกิฟเพนสัญญา